าไม่ติดครั้งแรกคือคนทั่วไปเขาไม่ติดครั้งแรกกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดเราก็ค่อยไปอีกซี่เลยเราคิดอย่างนี้ของเราอยู่แล้วแต่ก็ติดเลยสวัสดีค่ะขวัญวรงค์พร รุชดิตนะคะวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ Prime Fertility Clinic นะคะที่นี่คือคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากค่ะบางคู่อาจจะเป็นเรื่องง่ายแต่สำหรับบางคู่ต่อให้ใช้เวลาเป็น10 ปีเจ้าตัวเล็กก็ไม่มาสักทีนะคะวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งคู่ที่ใช้เวลาเป็น10 ปีกว่าจะมีวันที่ประสบความสำเร็จใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วนะคะวันนี้เรื่องราวของเขาคู่นี้จะเป็นอย่างไรขอต้อนรับคุณก้องและคุณโจนะคะคุณก้องคุณโจแต่งงานมาทั้งหมดกี่ปีคะกว่าที่จะเริ่มคิดว่าตัวเองเข้าข่ายมีบุตรยากแล้วแหละก็ประมาณ10 ปีครับคืออยู่ด้วยกันมา10 ปีแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันมา10 ปีค่ะอันนี้10 ปีคุณโจคุณก้องคิดว่ามั่นใจว่าฉันพยายามเต็มที่แล้วไม่ขนาดนั้นค่ะแต่แค่ตอนแรกที่มีความรู้สึกว่ามีน้องยากเพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าอยู่กันมานานแล้วควรจะแบบหลุดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เราไม่เลยแล้วเราก็แบบไปหาหมอก็บอกว่าเข้าข่ายนะเพราะว่าคุณแม่ประจำเดือนไม่มาตรงเวลามาเรื่อนแต่เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแค่เรารู้สึกว่าประจำเดือนมาทุกเดือนค่ะแล้วก็มีปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมมาหลังจากเริ่มมาปรึกษาจริงจังนอกจากประจำเดือนมาไม่ตรงเวลาไข่ตกก็ไม่ค่อยเป็นรอบนะคะคุณพ่อก็แอบพบปัญหาเช่นเดียวกันใช่ครับการตรวจของคุณหมอพบว่าน้ำเชื้อไม่ค่อยวิ่งครับสเปิร์มไม่ค่อยวิ่งเรื่องราวเหล่านี้เราไม่มีทางรู้เนาะถ้าเกิดใช้ชีวิตคู่ปกติเรื่อยไปจนกระทั่งมาตรวจแล้วก็พอมาตรวจปุ๊บอย่างหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นคุณก้องเลยว่าฉันขอเรียกตัวเองว่ามีบุตรยากแล้วเพราะว่าเรื่องของอายุด้วยใช่ค่ะปีนี้ตอนที่เริ่มมาหาคุณหมอตอนนั้น35พอดีปีนี้เข้า36ถ้าเกิดยังมีโอกาสได้ลองได้อะไรอย่างนี้เราก็สามารถลองธรรมชาติได้แต่พออายุมีผล35เราจะรู้สึกเอาละถ้าดูกราฟเราจะค่อนข้างเห็นค่ะว่าหลัง35เราก็จะเริ่มนิดนึงแล้วก็เลยเป็นจุดที่เริ่มต้นว่าอยากจะมารักษามีบุตรยากอย่างจริงจังคือเราไม่รู้ว่าเราร่างกายเราเป็นยังไงด้วยความที่เราอายุเริ่มเยอะเราก็เลยอยากมาหาหมอด้วยแล้วก็ตอนแรกเรา expect ว่าเราจะทำอีกซี่เพราะว่าเราอยากได้เนาะลูกชายเราก็เลยแบบว่ามาปรึกษาหมอด้วยทีเดียวเลยเราจะสเต็ปไหนดีก่อนอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆค่อนข้างเลือกอันที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ยากด้วยใช่เพราะว่าเรากะว่าเราจะมีคนเดียวเต็มที่เลยฉันมีแผนมาแบบนี้สรุปว่ามารู้จักที่นี่ได้ยังไงเราค่อยๆไล่ไปตอนแรกหาหมอที่อื่นก่อนแล้วก็มารู้จักที่นี่ก็เพราะว่าพอไปหาหมอที่อื่นหมอก็คือเหมือนคุยแต่ส่วนมากจะคุยเรื่องราคาในความรู้สึกเรามันสูงมากในตอนนั้นแล้วเราก็เสิร์ชหาอินเทอร์เน็ตตามพันทิปก็เจอหมอภูมิเกียรติพี่เขาก็ดังนะอะไรเงี้ยแล้วก็โทรไปหาหลายๆที่อะไรเงี้ยแต่ที่นี่ตอนนั้นเหมือนมีโปรโมชั่น IUI เราก็บอกว่าพี่หรือว่าเราควรจะเริ่มจากอันนี้ก่อนเราเตรียมพร้อมตัวเราก่อนเริ่มจากง่ายไปยากใช่เพราะเราก็ไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยลองมาปรึกษาหมอแล้วพอมาคุยกับคุณหมอปุ๊บแล้วแบบชอบมากเลยเอาที่นี่แหละเอาที่นี่อะไรเงี้ยคุณโจก็ประทับใจที่นี่เหมือนกันใช่ครับนอกจากนั้นพูดคุยคุณหมอครั้งแรกประทับใจไหมคะคุณหมอค่อนข้างเฟรนลี่มากเลยครับคือมีคำถามก็ถามได้ทุกคำถามไม่มีการเร่งรัดหรือว่าเร่งรีบอะไรเลยสามารถถามคำถามได้แล้วคุณหมอก็ตอบคำถามแล้วเราก็สบายใจเขาไม่มีข้อจำกัดให้เราเขาบอกว่าลองก่อนมันมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้นะมันมีโอกาสมันไม่ใช่แบบว่าอายุไม่ได้แล้วหมอบอกว่าลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาไม่ได้แบบว่าต้องทำอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นสิผมเลยจะถามคุณก้องเลยเพราะว่าใจจริงตอนแรกคือปักหมุดมาเลยว่าฉันจะทำอีกซี่แล้วทำไมถึงมาประสบความสำเร็จกับการทำ IUI คุณหมอบอกว่าเริ่มจากอันนี้ก่อนไหม แล้วเราก็เลยแบบโอเคแต่ว่าตอนแรกที่เราอยากได้อีกซี่เลยเพราะว่าเราอยากได้ลูกชายก็เลยบอกเขาว่าถ้าไม่ติดครั้งแรกคือคนทั่วไปเขาไม่ติดครั้งแรกกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคมันคงแค่แบบเตรียมตัวเราคือร่างกายเราแล้วก็เหมือนลองถ้าไม่ติดเราก็ค่อยไปอีกซี่เลยเราคิดอย่างนี้ของเราอยู่แล้วแต่ก็ติดเลยรอบแรกตอนแรกเตรียมใจไว้ว่าถ้า IUI ฉีดน้ำเชื้อไม่ติดจะไปสเต็ปถัดไปจะง่ายไปยากเก็บเงินแล้วตอนนั้นเพราะว่าตอนที่เรามาทำอ่ะเราเครียดของเราสิ้นปีโควิดพอดีใช่ไหมแล้วก็เครียดเราจะติดไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรพี่ถ้าไม่ติดเราก็เก็บตังค์3 เดือนแล้วมาใหม่เราจะทำอันนี้เลยละกันอะไรอย่างเงี้ยตกใจไหมคะพอรู้ว่า IUI ทีเดียวติดก็
ก็ตกใจตอนแรกลุ้นมากวันที่เข้าห้องไปฉีดน้ำเชื้อคุณหมอบอกว่าวันนี้มีสิทธิ์นะเพราะว่าสเปิร์มวิ่ง 85% จาก 40% ลูกแข็งแรงวันนี้ ใช่ใช่ใช่ หมอบอกมีสิทธิ์ลุ้นนะขอให้ติดก็ยังพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ขอโบชัวร์พี่เขาว่าพี่คะทำอีกซี่ขอดูราคาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่จบคุณแม่ยังไม่จ ใช่ บ ใช่พี่เขาบอกว่ารอก่อนค่ะเขาติดกันหลายคนนะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอ๋อค่ะค่ะงั้นก็รอก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ดูยังจะไปทางนู้นต่อไม่ฉีดเสร็จยังไม่ฉันว่าไม่น่าติดอะไรอย่าง ไม่ เงี้ย เพราะว่าวันตอนนั้นเรามีภาวะเครียดแล้วคือคนเขาบอกว่าเครียดมันไม่ติดเราก็ไม่รู้ ค่ะ เราก็แบบเราก็กลัวของเราไปเองอะ ค่ะ แล้วแต่เราก็ต้องหาข้อมูลสเต็ปต่อไปของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย หาเร็วไปนะคะ ยังไม่ทันจะออกจากคลินิก ใช่ หาสเต็ปต่อไปทันที ใช่ ผ่านไปน่าจะสักประมาณสัก2 สัปดาห์ ใช่ เริ่มปุ๊บจากการเทสปัสสาวะที่บ้านหรือว่า ไม่ ยังไง ติด คะ คือพี่เนี่ยไม่ให้เช็คเลยบอกว่าเดี๋ยวก็เจาะเลือดแล้วไม่ต้องไปเช็คเพราะเราจะเครียดถ้าไม่ติดยูก็รู้ทีเดียวเลยอะไรเงี้ยไปซื้อมาแบบดรอป2 อันไม่ติดเลย ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นไรแล้วแหละทีนี้เราจะไปต่อแล้วล่ะเราจะคิดของเรา เรา ต่อ แอบดูคอร์สอีกซี่มาแล้ว ใช่ใช่ อ่า เราจะไปต่อแล้วล่ะแล้วก็มาหาหมอบอกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับบอกว่าก็โอเคนะหมอไม่ได้เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่แพ้ตอนนั้นมันไม่แพ้อะไรเลยหมอบอกว่าผลตรวจเลือดดีใจด้วยครับก็บอกดีใจ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วดี ตกใจ ตกใจ จริงๆแอบเทสปัสสาวะมาแล้วก็ทำใจมาแล้วว่าไม่ ทำ ติด ใจมาแล้วว่าไม่ติด จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมากี่สัปดาห์แล้วคะ 18 สัปดาห์ 3 วันเพศหญิง หญิง ได้ลูกสาวคุณพ่อดีใจแน่เลย คุณพ่ออึ้งไปแป๊บหนึ่งพอตั้งชื่อลูกชายแล้ว แต่ได้ลูกสาวนี่ก็เหอะมากตั้งชื่อแล้ว ชื่อเล่นชื่อจริงมาครบ มาแล้ว ว้าว มีแผนคนที่2ไหมคะ คิดว่าไม่นะตอนนี้ คนแรกมาง่ายขนาดนี้ จริงๆก็เคยคิดนะว่าพี่หรือเราคนมีน้องให้น้องเขาแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคราวนี้พี่จะทำอีกซี่เลยนะพี่จะเอาผู้ชาย สาขา 2 ค่อยว่ากันนะคะว่าจะยังไงต่อไป แต่ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ IUI หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อ เป็นวิธีการเรียกว่ารักษาผู้มีบุตรยากขั้นพื้นฐานสุดแล้ว และคู่นี้ก็อีกหนึ่งคู่ที่ประสบความสำเร็จ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะ คุณโจและคุณก้อง ส่วนใครมีปัญหามีบุตรยากนะคะ อยากจะมาปรึกษาที่ Prime Fertility Clinic สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้หลากหลายช่องทางค่ะ ทาง Facebook ก็มีนะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง LINE ก็ได้ และล่าสุดนี้มีแอปพลิเคชันด้วย และมั่นใจได้เลยนะคะว่าเรื่องราวแห่งความสุขของครอบครัว อย่างเช่นตัวอย่างของคุณโจคุณก้องในวันนี้เกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกันเอาไว้นะคะ วันนี้เรา3 คนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ